gerund. And so, and they show us various ways how we can use gerund or ing form. So what is the first one? How it is used in the first sentence? Who will tell me? Okay, so how it is used in the first sentence? They use verb ing for it's like to suggest people like this sentence, drinking a lot of water is good for you, eating a lot of milk is good for you to make you or something, I don't know. Yeah, it's used as a subject. It's used as subject of a sentence. So you can use ing form as a subject of a sentence, like drinking is good, or drinking is bad, or eating is good, eating is nice, or whatever. So you can use ing form as subject. Or you can even say like drinking takes you nowhere. So you can use it as subject of a verb take or something like that. So use as a subject. And then we have I love playing. And then we have like start doing and go skiing, go skiing. So we can use them after some verbs, Oh, sorry, I didn't wanted this. Oh. So you can use it like after certain verbs like, love, enjoy, hate. I love playing tennis with my brother. I hate playing tennis with my brother. I like playing tennis with my brother. I enjoy playing tennis with my brother. So you can use like, love, enjoy, hate, and you can use it as after prepositions like at. Diana is good at drawing polar bears. So good at drawing polar bears, good at skiing, good at running, good at cycling around her house. Yeah, so good at. Then you can use it after certain expressions like can't stand. Helen can't stand playing in the winter, or you can be interested in. Helen is interested in playing in the snow, or is not interested in playing in the snow. Or you can use it after start, or and. And then after verb go to indicate activities like go swimming, go skiing, go fishing. Okay, so any questions for this? Because now you will have a chance to practice this. Everybody of you will have a chance to practice it. So do you have any questions of how you can use the gerund forms? เด็กๆดูข้อที่หนึ่งนะคะเด็กๆดูข้อที่หนึ่งเขาใช้ drinking ใช่ไหมคะเหมือนที่หน้าตาคล้าย present continuous เลยแต่มันไม่แปลว่ากำลังทำนะมันแปลว่าการดื่มจุดๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะการดื่มน้ำอะไรอย่างเงี้ยช่วยทำให้ร่างกายเราอย่างนั้นอย่างนี้ใช่ไหมคะเราใช้คำว่า drinking ตัวแรกเนี่ยเป็นเหมือนคำนามเป็นประธานเนาะแล้วเด็กๆลองดูประโยคที่1 2 3 4 5ไม่รวม5แล้วกัน1 2 3 4 2 ถึง 4อะค่ะเด็กๆเห็นไหมว่ามันจะมี verb 2 อันติดกันแต่อันนึงเป็น verb ปกติแต่อันนึงเป็น ing หรือที่ teacher Slavo เรียกว่า gerund นั่นเองมันจะมีก็คือใช่เอา ing ไว้หลัง verb เหรอคะใช่ครับเช่นสมมุติถ้าเราเห็นคำว่า love คำว่าgo เมื่อไหร่ start เมื่อไหร่หรือคำว่า can't stand or can't stand เมื่อไหร่เราเติม verb ing ต่อได้เลยนะคะเช่น I love playing tennis with my brother เป็นต้นฉันชอบการเล่นไม่ได้แปลหรือว่าฉันชอบเล่นนั่นเองกับเล่นตีเทนนิสกับพี่ชายของฉันอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าข้อสุดท้ายอะค่ะเด็กๆจะเห็นว่ามันมี in on at ใช่ไหมมี at ตรงนี้ให้เติม ing ได้เลยนะคะเช่นจะบอกว่าเต้นเก่งมาก
ก็จะพูดว่าDiane is good at dancing polar sorry Diane is good at drawing polar bears อ่านเป็น dancing นี่ไงDiane วาดรูปเก่งมากๆนะคะก็จะประมาณนี้คราวนี้เราก็จะมาฝึกพูดกันมีคำถามไหมคะก่อนที่เราจะไป Are there any questions ถ้าเป็น verb ในของอันที่ห้าครับ คือเราใช้แทนที่เราใช้ good at เราสามารถใช้ bad at worst at อะไรอย่างนี้ได้ไหมครับ best at ไม่เก่งใช่ไหมจะบอกว่าไม่เก่งใช่ไหมครับ ใช่ ก็ใช้ bad ได้ใช่ไหมครับ Teacher's level can we change like bad at I'm not sure. I would actually say not good at. ปกติเราจะไม่ค่อยพูด bad at อะค่ะพี่เชอร์ปกติที่ Not พี่เชอร์ good พูดอะ at. พี่เชอร์ว่า I am not good Bad at at, it's kind of like it sounds weird to me. I'm not sure how to answer Yes. to be honest, but it sounds weird. I would prefer to say not good at. ปกติเราเติม not เข้าไปได้เลยครับ จะบอกว่าไม่เก่งก็คือ I am not good at speaking English แบบนี้ Or even you can say not good at all. Like not good at speaking English at all, if you want to emphasize it. ใช่ ไม่น่ามี bad at ว่าไม่น่ามีนะครับ Well, as for you can practice this actually I think that would be a right teacher PN task or for their individual work, right? That's what we have discussed. That we did already number 1 and number 2, right? And as your individual work, you will do number 3. Rewrite the sentences starting with the words given, like I like collecting comic book. I enjoy collecting comic books. You see, so you can rewrite with the words given. So I can't dance very well. Let's try it. I am bad at how you actually use it. Use it with ing. I am bad at. Okay, you can use. I am bad at what? dancing Right, dancing. So actually, we can see you see the answer for your question. Then you actually can do it with bad at. Okay, so bad at is okay. So I'm bad at dancing. So using these words, but with dancing. Okay, so this will be your own task. And it will be an EduLearn task, but you should have it ready till our next session, which will be on Friday. And you will get extra point for when you do it as EduLearn task. But if you will have it on time, it means before Friday. You have to submit it before Friday. You would get extra activity points because I want you to have it prepared before we will check it together Friday, right? So this is your own individual work. And number 4, write how you feel about the following. Use hate, can't, stand, love, like, or enjoy. Play basketball, do homework, do dishes, hang out friends, go swimming. And don't forget, you also with these verbs, you will use ing form or gerund of these verbs, like play, playing. For example, I like playing basketball, or I hate playing basketball, or I don't like playing basketball. Okay, so that's what you will do as your individual work as well. Okay, so your task is at least at latest tomorrow evening. At latest, you should submit to teacher Pia this page number 48 for from the workbook, so that you will get extra activity points for your work also Friday, because Friday we'll be checking it together. Is it clear? Any questions? no question
Are you sure? All right. I will Yeah, do. remind again. Okay, I will remind again. เราจะเด็กๆจะมีการบ้านนะคะ ทั้งหมด2ข้อวันนี้แต่ไม่ได้ทำในกันในคลาสนะ เราจะมี activity 3 and 4 เด็กๆจะต้องทำในวันพรุ่งนี้ใน Edu Learn Task ซึ่งทีเชอร์จะให้ส่งใน Edu Learn Task หรือถ้าใครสะดวกส่งใน Line Open Chat แยกก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ แล้วคราวนี้จะทวนให้ใน Edu Learn Task เหมือนเดิม เด็กๆสามารถไปดูวิดีโอใน Edu Learn เนาะแล้ววันศุกร์นะคะเราจะมาเฉลยพร้อมกัน ใครที่ส่งก่อนวันศุกร์นะคะทีเชอร์จะมี extra point จะแจ้งตั้งแต่คาบตอนเริ่มคาบเลยว่าใครได้ extra point บ้างโอเคไหมคะ Are there any questions มันจะเหลือการบ้าน ส่งวันนี้เลยได้ไหม ได้ถ้าเสร็จวันนี้ก็ส่งวันนี้ได้ เฉยๆส่งหรอก Yes you can if you want to send Teacher something after this it's ผม okay ผมส่งไลน์ส่วนตัวได้บอ เบื่อ Line Open Chat ไงทำให้ส่วนตัวแล้วไง อ๋อผมจะส่งไลน์ส่วนตัวไม่ได้บอ ไม่ได้ไม่รับ ยังไม่ได้เข้าเลยครับ เอาให้เข้า เดี๋ยว เล ให้ ย ตรวจ โอเค ยังไม่ได้เข้า Okay, so now we will we'll do breakout rooms. Teacher Pia, can you do breakout rooms 1 and Yes. 2? And we'll be doing, actually, I will explain first what we'll be doing in the breakout rooms. So sorry, yet I want to explain. In breakout rooms, we'll actually discuss some seasons in Thailand. And I will show you that, yes. We'll not be doing the winter. This is like what was suggested in the student book. But we will actually be doing not winter, but 2 seasons like summer or hot season and rainy seasons in Thailand. So Teacher Pia will make 2 breakout rooms. And yeah, maybe we should name them. So one would be actually rainy seasons. Teacher Pia, Yes. so first one would be rainy season, right? Yes, the Rainy, rainy season and summer. rainy season, and the second one would be summer. all right Okay. what I'm doing I love winter. I think I love winter. ตอนนี้จะเปิดเบรกเอารูมนะคะ สามารถเข้าไปได้เลยนะคะ Oh, sorry. Hmm. โอ้ครั้งแรกเนี่ยโอ้เล็กโอ้เข้ามาปุ๊บก็เล็กกว่าเลยนะครับ มันจะเรคคอร์ดต่อไปเรื่อย alright before we start นะคะที่เชอร์ขอแชร์นี้ให้ดูแป๊บหนึ่ง ค่ะ Summer เหรอคะ Summer maybe summer I'm not sure ที่เชอร์คิดว่าเราเป็น summer แหละเพราะกลุ่มหนึ่งเป็น rainy แล้วแป๊บหนึงนะคะที่เชอร์ลืมเปิดอันนี้ให้ มันไม่มีชื่อห้องบอกเลย ถ้าที่เชอร์ลืมตั้งชื่อขอโทษได้ไหมอะ ไม่ได้ครูไม่ให้อภัย ถ้าตะวันส่งงาน โอ้ ช้า ที่ ไม่ให้อภัยตะวัน อ๋อที่จะบอกผมส่งครบแล้วนี่ ไม่ถ้าส่งช้าอีกรอบเนี้ยส่งครบแต่ส่งช้าไง ผมก็ไม่ได้ส่งช้าแบบคุณ ห่างกันวัน2 วันไม่เป็นไรหรอก ช้าคือ เอาแต่ผมก็ส่งในกำหนดนะ กำหนดว่า alright วันพุธไง alright โอเค alright เด็กๆคะกลับมาดูตรงนี้นิดแป๊บหนึ่งนะคะ เมื่อกี้เราพูดเรื่อง gerund ไปเนาะว่า ถ้าเห็น verb พวกนี้ hate can't stand หรือ can't stand love like enjoy นะคะ เราสามารถตามหลังด้วย verb ที่เป็น gerund หรือ ing ได้เลย เช่น teacher บอกว่า teacher ไม่ชอบฤดูหนาว because I hate it because I hate being cold something like that ไม่ชอบ
ตัวเองรู้สึกหนาวๆอะไรอย่างนี้นะคะ but นะคะ I love playing in the snow something like that นะคะเด็กสามารถพูดอย่างนี้ได้เลยคราวนี้ทีเชอร์นะคะตอนนี้เรามีด้วยกันทั้งหมด16คนรวมทีเชอร์นะคะทีเชอร์จะให้แต่ละคนนะคะสลับกันเป็นคนถามและเป็นคนให้คนพูดเนาะแต่เนื่องจากบ้านเรานะคะ there is no snow at all เราไม่มี snow นะคะบ้านเราดังนั้นเราก็เลยจะไม่ได้ใช้ snow นะคะเราจะเปลี่ยนเป็น summer แทนนะคะ because all of us love summer ที่เชื่อว่าอย่างนั้นหรือเปล่า ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ไม่เคยชอบเท่าไหร่ but I love it นะคะ but I love it เหมือนเดิม มัน นะ ร้อนมาก สลับเป็นคนพูดคนถามเนาะโดยคนพูดนะคะที่เชอร์จับคู่ให้เลยละกันเนาะจับคู่ให้เลยละกันเนาะนะคะ ผมกับที่เจ้าเปียอย่างเงี้ย โอ้เบื่อแล้วแป๊บหนึ่งนะ ก็ คะ ดี มันโหลดอยู่ รูปมันโหลดอยู่สักครู่ เชื่อครับจะให้พูดว่าอะไรผมยังไม่รู้เลย จะให้พูดอย่างนี้แหละอยากพูดจะให้พูด เอาไม่อยากโอ้ถามผมอยาก เดี๋ยวระหว่างนี้เราจับคู่กันนะคะเดี๋ยวแป๊บนึงระหว่างรอรูปโหลดเนาะตอนนี้เรามีทีมเนาะทีมตืดมีผู้ชาย1 2 3 4 5 ผม คน ขออยู่กับพี่ด้วยได้ไหมครับ 5 คนนี้จะแยกออกจากกันนะคะจะแยกออกจากกันไม่มีใครจับคู่ผู้ชา ไอ้ ย ไม่เอาอยู่กับพี่เทพได้ไหม คนแรกนะคะnumber 12นะคะฮาวิของเราจะไปอยู่คู่กันกับธนัญชยานะคะ22 are you there น้ำผึ้งอยู่ไหมลูก ผมออกแล้วนะครับ สวัสดีครับ ไม่ให้ออกฮัลโหลน้ำผึ้ เขา ง เปิดไมค์ไม่ได้หรือเปล่าคะ ทำไมอ่ะลองพูดหน่อยน้ำผึ้งลองพูด น้ำผึ้ง ฮัลโหล เมื่อกี้ได้ยินเสียงเพื่อนอยู่นะอาจารย์ ได้ยินเสียงดิฉัน คะอาจารย์ได้ยินหรือเปล่า ได้ยินค่ะ เอา โอเค ไมค์จ่อ มาแล้ว ปากนิดนึงนะคะ เอาไมค์จ่อปากนิดนึง มันใกล้สุดแค่นี้แล้วค่ะ ให้ผม โอเคค่ะนั้นพูดเสียงดังนิดนึงเนาะ12 กับ 22 จะอยู่ด้วยกันนะคะ ต่อมา13 นะคะ 13 ของเรานะคะ จะไปคู่กับ 31 ค่ะ 31 อยู่ไหมลูก ฮัลโหล โอ้ที่ชูผมไม่เข้าใจ โอเค ได้ยินเสียงแล้วนะคะ ต่อมานะคะ number 6 ของเรานะคะ คุณตะวันจะไปอยู่ด้วยกันกับคุณอันดา พี่เทพ อันดาอยู่ไหมลูก เอ้ยโอเค อย่างน้อยก็ยังใช่เหมือนกัน อยู่ครับ โอเคเลิศค่ะ อย่าลืมนะคะกฎของเราเวลาพูดกันต้องมองเห็นหน้ากันนะคะ ไม่งั้นก็จะพูดกับ AI ก็ได้นะคะ ถ้าอย่างนั้น อะไรกันเนี่ย ต่อมานะคะ number 7 นะคะของเราพี่เทพของเรานะคะ เราจะไปคู่กันกับพี่เทพจะไปคู่กับมะเฟืองนะคะ35นะคะมะเฟืองนะคะมะเฟืองไม่มีใครพูดอีกเลยต่อมาว่านอยู่ไหมคะว่านฮัลโหลว่าน number 8 ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหมครับ คุณว่านอย่าเพิ่งเล่นเลโก้คุณว่านฮัลโหลคุณว่านได้ยินไหมครับ พูดได้เลย ได้ยินอยู่เปิดไมค์แล้ว Hello Hello 1 2 3 4 5โอเคว่านอยู่นี่ที่ฉันอ่านแต่ปากออกที่ฉันไม่ได้ยินเสียงลูกนะคุณว่านเก็บไว้ก่อนนะคะพอฟ้าอยู่ไหมคะพอฟ้าอยู่ไหมคะ28พอฟ้า1 2 อยู่ไหมลูก โอเค พอฟ้าจะคู่กับอัญญานะคะ อัญญาอยู่ไหมคะฮัลโหลอัญญา ไม่อยู่ค่ะดิเชอร์ เรว่าเนาะบัดนี้ อยู่ โอเค ค่ะ ก็จะเหลือ33นะคะ ใช่ไหมคะเคอร์ฟิวอยู่ไหมคะ อยู่ค่ะ เคอร์ฟิวคู่กับว่านนะลูกนะ แล้วก็จะเหลือตุ้ตัง32คู่กับทีเชอร์นะคะ คู่กับทีเชอร์ alright great คือฟังดีคราวนี้เราจะมาดูกัน ดิ นะ เชอร์หนูคู่กับใครอ่ะ หนูไม่มีคู่อ่ะ คือยูวาเหลือ ดิชร์ ยูวานี่นะไม่เป็นไรค่ะยูวาสามารถพูดกับทีเชอร์ได้อีกรอบค่ะ โอ้อะไรวะโอ้ ขี้โกงอะไรขี้โกง อั อะ น ไร นี้พูดดูเสียงพอพูดกับผมมันจะหาเรื่องผมเลย ใช่ไหมใช่ไหม ทีเชอร์ทีเชอร์รู้ ฮัล ตั้ง โหล แต่อยู่ที่โรงเรียน เปีย อีหยังจ๊ะ เจเปีย ว่า อ้ำก็บอกว่าเขาเข้าไม่ได้ อ้าว อ่ะ เขาหลุด อารมณ์เหรอ แล้วเขาก็บอกว่าช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ได้ช่วยอ้ำแล้ว มาแล้วเหรอไหนวะไม่เห็นนี่ขอให้เวลาหมดเร็ว ยังไม่หมด โอเค มาคำถามนะคะเราถามเพื่อนว่า do you like summer do you like summer นะคะ ๆ ครับผม แล้วต้องถามทั้งสองคนเลยเหรอครับ หรือว่าต้อ ใช่ งถาม ครับเดี๋ยว ถาม ส ที่ ลับกันครับเดี๋ยวสลับกัน do you like summer ใช่ไหมคะ เราตอบตามความชอบเลยค่ะ เช่นถ้าเราบอกว่าไม่ชอบก็บอกว่า no I don't แล้วก็บอกที่เชื่อว่าเพราะอะไร เห็นในหนังสือไหมคะ แบ็กกราวด์ปริ้นมันแปลกๆนะ สีแปลกๆมันเป็นสีชมพู มันเป็นคนหน้าตาน่ารักจัง อ่า มัน ฮะ มันมี คราวนี้ถ้าสมมุติบอกว่าเฮ้ยไม่ชอบทำไมถึงไม่ชอบ for example I hate being sweaty I hate being sweaty คืออะไรคะดูจากรูปแล้วรูปนี้ เบื่อ มัน sweaty อาจารย์ เหมือน ได้ยิน ความ ภาพ นะได้ยินแล้วครับว่าได้ยินแล้วปั้นคู่กับยูวาได้ไหมอ่ะหรือคู่กับใครนะเมื่อกี้ลืม วันคู่กับใครที่32 กี่วันคู่ คุ กับ ณตังคู่กับ บิว teacher ค่ะ ด้วยเหรอ ทีเชอร์ โอเคค่ะได้ค่ะ โอเค ต่อมาถ้าสมมุติบอกว่าเราคำว่า can't stand หรือว่า can't stand ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าไม่สามารถยืนได้อะลูกมันแปลว่าไม่สามารถทนได้อะไม่สามารถทนต่อจุดๆได้นะคะ เช่นI can't stand being sweaty อะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าใครชอบใช่ไหม Yes I do I like summer because I love eating fresh and cheap durians and mangoes somebody like me นะคะ เพราะว่าทุเรียน ฟังไม่ แล้วก็อะไรนะมะม่วงจะถูก มะม่วง ฤดูนี้นะคะจะถูกในซัมเมอร์เนาะคราวนี้หรือว่าถ้าเราเลิฟหรือไลค์ความหมายก็จะใกล้กันได้หมดเลยนะคะหรือถ้าใครชอบสงกรานต์I like summer because I enjoy celebrating ก็คือเหมือนเฉลิมฉลองอะไรอย่างเงี้ยสงกรานต์ day นะคะแบบนี้ได้เลย ครับ ครับผม มีแบบทั้งชอบแล้วก็ไม่ชอบนะครับ ก็ไม่ได้ไม่ชอบแต่ก็ไม่ได้ชอบไหม เฉยๆอย่างนี้เหรอ ครับ คือแบบว่าทั้งชอบทั้งไม่ชอบ ก็สามารถบอกได้เลยว่าก็ชอบแล้วก็บอกชอบเพราะอะไร แต่ว่าก็ไม่ชอบเหมือนกันเพราะว่าอะไรงงไหม โอเคเอาเลือกเอาสักอย่างใดอย่างหนึงดีกว่า แล้วแต่อยากจะแอดวานก็ได้แอดวานก็ให้คะแนน activity point เยอะหน่อย เฮ้ยพูดไม่ได้เหมือนเดิม เอาไว้ไปบวกตอนท้ายเทอมนะคะเพราะท้ายเทอมเมื่อกี้ที่เชื่อ activity point ไปบวกให้หลายคนมากๆนะคะ ทีเชอร์ก็หนูจะแบบว่าจะแบบชอบขี่มังกรอะไรอย่างนี้ได้ไหมคะแอดวานซ์ เดี๋ยว เดียวไหมคะ ไม่เกี่ยวกับให้มันเกี่ยวกับซัมเมอร์หน่อยล่ะ alright for ก็ example ขี่มังกรในช่วงซัมเมอร์ทีเชอร์ ใครพูดกับที่เชื่อนะเมื่อกี้33หรือเปล่าคือตุนตังหรือเปล่าตุนตัง hello are you there hello ตุนตังเอาตุนตังเสียตุนตังหายโอเคไม่เป็นไรเปลี่ยนคู่ก็ได้ อยู่ค่ะโอเค หนู โอ พู เค ด ตุนตัง can you turn on the camera please ทำไมไม่ใช่หาตุนตังไม่เจอเขาไม่ใช่อันนี้เด้อ ที่เชื่อจะถามตอบกันในนี้เลยใช่ไหม ใช่ ค ครั รั บบ จะได้จบอันนี้ครับตุนตัง โอ do เค you like summer ตุนตัง do you like summer ตอบไป ตัง do you like summer yes why do you like summer เอาตุนตังไงเลยพูดดังกว่านี้หน่อยค่ะดิฉันไม่ค่อยได้ยินเลย Yes I like summer why do you like summer I can go to the beach I enjoy love like hate can't stand เลือกมาหนึ่งอย่าง เลือกตรงนี้หนึ่งอย่างก่อนค่ะ แล้วค่อยเติม ing ตรงนี้ เดี๋ยวเขียนให้ Hello ตุนตัง Why do you like summer ต้องเอาในนี้เท่านั้นใช่ไหมครับ
คิดอย่างอื่นได้ครับ อันนี้แค่ยกตัวอย่าง อาจารย์ครับช่วยคิดประโยคให้ผมหน่อยครับ แป๊บนึงคุณตาล ประโยคละ200 คุณตังไม่อยู่ละ เปลี่ยนคนก็ได้ ตะวันถามตะวันดีกว่า เอา ตะวัน เอ้า do you like summer โอ้ ตะวัน do you like สวัส summer ดีผมไปแล้วนะครับ เนาะตะวัน do you like ไม่รู้อะ summer ฮะไม่รู้ do you like summer ชอบหรือไม่ชอบดีวะ ทำไมถึงชอบ summer อ่ะ ไม่ชอบ ดู ไม่ ดี ช ว่า อบ ถ้าบอกไม่ชอบตอบว่าอะไร อะไร no อะไร no I hate I hate it โอเค I hate อะไรคะ ไม่ชอบตอนไหน hate ตะวันว่ายังไงนะที่ฉันไม่ได้ยินเลยเมื่อกี้ ยังไงนะ ทำไมตะวันถึงไม่ชอบนะครับ นั่นสิครับ นั่นสิ ผมก็ไม่รู้อะ ไม่ชอบเพราะว่า เป็น เหงื่อมันร้อนหรือว่าไม่ชอบอากาศร้อนๆหรือเปล่า จะพูดยังไงดี ก็ใช่ครับผมไม่ชอบอากาศร้อน For example I hate being hot I hate being hot I hate being hot alright very good ที่ช่วยถามมันคนเดียวเลย อันนี้ อ้าวเฮ้ย ค่ะ อะไรวะ วัน ทีเชอร์อันนี้คือเสร็จแล้วเหรอ ยัง ครับ Do you like summer ชอบครับ Yes I do อาจารย์ Yes I do correct I like เฮ้ย summer because I love I hate I enjoy I enjoy อือหือ enjoy อะไรดีอาจารย์ นี่เรื่องนี้เลยมีตั้งหลายคำมี ชอบ ชอบ เพ ไป ราะ ชอบกิน ชอบไปทะเล หรือเปล่า ครับ โอเค ถ้าบอกว่า I enjoy go อะไร เติม ing ตรงนี้ go see go อะไร go go อะไร going to go to the ทีเชอร์มันต้องออกเลย to the beach เอาทำไมที่ชอสลาโวปิดแล้วล่ะ ยังบ่แหลวอยู่ ที่ดูอยู่ ที่เชื่อเปียแล้วคนคู่กันต้องถามยังไง นั่นสิแป๊บนึงนะทำไมเขาปิดห้องเราอะที่เชอร์ไม่ได้สั่งปิด ที ห้อง เชอร์ ครับผ ที ม เชอร์ครับที ครั เช บ อร์ ผม ผมรู้สึกเหมือนว่าเน็ตผมกำลังจะจริงแล้ว เน็ตบ้านเนี่ยแหลก เน็ต มาตั้งแต่คาบไทยแล้ว ผมก็เพิ่งยิ้มเลยเมื่อกี้ ที่เชอร์ก็แหลกค่ะ ตอนนี้ อีกคนหนึงถามอีกคนหนึงกันชิม วิว sorry close in 23 วิ ทวิตโทรไปเอาฟิลไหมครับ อะไรนะคะ สมาร์ทถามยูวาให้หน่อยว่าชอบซัมเมอร์ไหมเพราะอะไร คนอื่นไม่ต้องตอบเหรอ You did you like summer ผมต้องพูดว่าอะไรนะจ๊ะ Yes, I do because I like to go to swimming. Okay, welcome back everybody. Teacher Pia, how did it went? We haven't finished yet Oh, okay. You didn't finish yet? Yes just only student teacher Okay, so you can finish here because some of my students were confused. ค้าง Sorry I can't hear ไม่ได้เป็นที่เขา Hello teacher Slavo Hello teacher can you hear me จะได้ยินเสียงทีเชอร์ไหมคะ ที่เชื่อหลุดหรือ ผม เป ได้ ล่า ยิน ได้ยินค่ะ โอเค ทำ teacher ไม Slavo ไม่ได้ยินคนเดียวไม่นะ ทีเชอร์หาย teacher Slavo นี่ไงทำไมมันดำปึ๊ด Okay, you can finish here, and maybe many of my students actually know what to do, or Yes. actually managed to do it with my help. Yes. But some of them were kind of confused and were unable, so maybe you might help them. Yes So you just feel free to continue here. alright just only some of the students alright can I ask anyone right
here? Yeah, you can ask anyone here. Actually, Bamboo and Yanyo have kind of problems, so maybe you can ask them as well. Mm-hmm. And some other people from my group as well. All right. Tim, are you there? ครับว่า Tim, do you like summer? no I don't Why you don't like Because- summer? I will because share it's hot screen. Sorry again, Tim. because it's hot I hate or I love or I like. I I can't hate stand. summer Because because ที่ชอบเพราะ it's อากาศ hot พูดยังไงดี อีกอันหนึ่งที่ใช้เจอรันพูดยังไงดี อยากตอบ be hot ใช่ไหม be hot I hate อะไร ถ้าเห็นคำว่า hate ให้เติม ing ที่ตัวต่อไป คือคำว่า be หรือ sweaty ก็ได้ตัวนี้ อ๋อ ทิมนี่ดิฉันสลาโวแชร์ให้แล้ว you can choose one why you don't like summer you can choose one key oh my internet hello ทีม ครับ ทีมเลือกหนึ่งอันครับ choose one for example I don't like summer because I hate being sweaty how about you Tim why you don't like summer I don't like summer เพราะมัน sweaty เหมือนกัน I don't like summer because it's being sweaty ทีมพูดดังหน่อยดิฉันไม่ได้ยิน a bit louder pleaseฮัลโหลทีมอยู่ไหมทีมยังอยู่ดีไหมฮัลโหลทีมนี่เชิญไหมครับโอเค maybe later เดี๋ยวดิฉันลองถามอื่นแล้วก็ได้ คนที่ยังไม่ได้ลองเลยจันเจ้าอยู่ไหมคะจันเจ้าอยู่เด ผมลองแล้วจริง ใครเสียงผู้ใด โอ้โห ๆสาวลองแล้วจริงๆสาวพูดไปแล้วจริง ดิฉันไม่ได้ยินเสียงใครเลยตอนเนี้ยเน็ตกระตุก ได้ยินไหมครับ ได้ยินครับจันเจ้า can you hear me จันเจ้าได้ยินเสียงดิฉันไหมคะจันเจ้า number 20 okay I can change to another one Bamboo อยู่ไหมคะ เมื่อกี้ที่ฉันเรียกผมหรือเปล่าครับ ไม่ได้เรียกครับ อ๋อแต่โอเคขอโทษครับ ๆไม่อยู่ อยู่ค่ะ Bamboo do you like summer yes why do you like summer for example I like summer because I love going to the beachเสียงเนาะ What that strange noise Oh teacher I don't like summer why not because it is hot I can't stand ตายอมสารภาพว่าตายังไม่ได้พูด Bamboo listen to me Bamboo you need to choose the verb here the verb in the left hand side in the box right and then you need to choose the prompts on the right hand side and then when we combine it together you need to put ing on this box for example I hate being sweaty I hate being sweaty or if you want to say it hot ใช่ไหมคะ
you need to say I hate being hot I hate being hot or I don't like being hot ก็ได้แบมบูอันเดอร์เข้าใจไหมลูกงงไหม ค่ะ อ่ะถามมาอีกครั้งหนึ่งdo you like summer Bamboo can you hear me Bamboo do you like summer no no I don't right why don't you like summer ทำไมถึงไม่ชอบคะ because being sweaty I hate เติม I hate ก่อน I hate being sweaty Hello แต่เสร็จแล้วแบมบูsweatyแล้ว sweaty แล้ว Alright, great. Okay, I would like to ask one more again. Can I ask from Anya อยู่ไหมคะ Anya number 17 Anya อยู่ค่ะ Anya do you like summer yes I Yes? do Yes why because I enjoying I a enjoy celebrity I Songkran's enjoy day I enjoy เลยนะคะ enjoying เหรอคะ ไม่enjoying ไม่ต้องไปเติมตรงนี้เติมที่ celebrating celebrating Songkran Songkran's day Very good. Sounds like that. Nearly. อีกคนหนึ่งละกัน34อยู่ไหมคะ 34 Are you there วิสารดา ไม่ได้พูดเลย ใครยังไม่ได้พูด อยากพูดเหรอ San do you want to answer me okay Okay do you like summer yes I like summer Why do you like summer I like flying a kite Very kite. good I like flying sorry Very good Pretty good พอใจ Are you there 21พอใจอยู่ไหมคะพอใจ Are you there อยู่ค่ะ พอใจ Do you like summer no I hate it Okay so clear Why don't you like summer เชื่อผมอยากตอบนอกเหนือเนี่ยเพราะว่าช่วงซัมเมอร์มันก็เป็นช่วงวันเกิดผมเหมือนกัน I hate summer because I I don't like or I can't stand or I hate because I hate ทุเรียน I hate eating durian right Are you hating eating durian Okay I see All right Do you want to add anything more teacher Slavu Okay. Would you like to add I anything? want to answer All right you want to ask All right Smart you can choose your friend and ask them about summer No, or winter or rainy season I mean I want to answer not Oh, Okay. answer. Sorry, I think ask her. Sorry. Okay, Smart. Do you like winter? yes I like winter Why do you like I winter? like because I love to being cold because I don't know why because All right, I love being Work cold, out. right? You mean being Yes. cold, right? Yes. Okay, you don't need to put to. I And I like Yes, and I very like good. summer and I like summer too because I enjoy celebrating Songkran Day but I Right. can't stand sweaty Oh, you can't stand being good sweaty. Okay, I see. We miss Songkran Day very much. All right, thank you.
Okay, so so, do yes. do anybody want to answer for the previous one? มีใครอยากตอบอีกไหมคะแบบ summer ก็ได้ Rainy season. ผม You บาง like rainy season? 37 Does anybody want to answer for rainy season? มีใคร Can ชอบ you แบบฤดูฝนไหม be คะ wet, catch raindrops, dance and sing in the rain, jump in the puddle, walk through the mud? Okay, Alright. never mind. right Okay, so teacher Pia, do you want to summarize the lesson today? alright sure today นะคะ we learn about how to use นะคะ how to use love Okay, well, like maybe let's stop. Okay, yeah, go for it. yeah, Sorry. stop sharing. Yeah, I can't remember. Where am I now? All right. We learn about how to use gerund or verb ing นะคะจะสังเกตว่ามันจะมี verb 2 ตัวใช่ไหมคะ love like อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วตัวที่2ที่ตามมาเติม ing เช่น I love being sweaty in summer ก็ได้นะคะสามารถพูดอย่างนี้ได้เลย Don't forget that you have to learn tasks tomorrow for activity 4 and activity 3 and 4 I'm not sure page ใครมีหนังสือ workbook page Yeah. page Workbook page 48. 48 นะคะพรุ่งนี้เราจะมีที่จะทำวิดีโอทวนให้1 รอบเรื่องนี้นะคะแล้วก็พรุ่งนี้ส่งงานนะคะก่อนพฤหัสใครที่ส่งงานก่อนพฤหัส you will get extra points and I will inform นะคะหรือ announcement for you on before we start on Friday นะคะ alright Teacher Saul do you want anything more Do you want to summarize the activity points? All right, Maybe sure. stop recording and Yes. maybe you can.